สวัสดีครับสวัสดีคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องบิน1ลำครับเป็นเครื่องบินเชอโรกีลำนี้นะครับลำนี้ผมใช้ไม้บันซ่า3มิลในการขึ้นปีกนะครับเป็นไม้บันซ่า3มิลขึ้นหลิบปีกเลยแล้วก็ใช้ไม้บันซ่า2มิลนะครับหุ้มหลิบด้านหน้าตรงนี้คุณผู้ชมส่วนลำตัวนะครับผมใช้ไม้บันซ่า3มิลในการขึ้นโครงนะครับแล้วก็เสริมแข็งด้วยไม้พลายบูด3มิลเช่นกันนะครับส่วนโค้งด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นไม้บันซ่า5มิลนะครับแล้วก็เหลาให้มันเป็นรูปนี้เลยแล้วก็ทำสีด้วยโมโนโคสเช่นกันนะครับในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็จะใช้ไม้บันซ่าเหลาให้มันเป็นรูปนี้เลยแล้วก็ทำสีด้วยโมโนโคสเช่นกันนะครับทุกจุดเนี่ยเราเจาะรูแล้วก็ฝังอุปกรณ์ลงไปข้างในเหมือนกันเลยนะครับเม็ดเล็กตรงนี้เราก็เหลาให้มันเล็กจริงๆนะครับแล้วก็รีดโมโนโคสเช่นกันคุณผู้ชมอันเล็กนิดเดียวเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับตรง Elevator แล้วก็ Rudder นะครับคุณผู้ชมผมจะใช้ไม้บันซ่า5มิลขึ้นโครงนะครับอันนี้มันโชคดีหน่อยคือว่าเราได้ไม้บันซ่าที่ค่อนข้างแข็งคุณผู้ชมมันจะมีหลายเนื้อนะมันจะมีเนื้อนิ่มเนื้อแข็งนะครับผมแนะนำนะถ้าคุณต้องการทำเครื่องบินด้วยไม้บันซ่าเนี่ยให้คุณไปเลือกไม้เองนะครับตามร้านไหนก็ได้ร้านศึกษาพันธุ์หรือร้านที่มีไม้บันซ่าขายนะครับตรงเนี้ยเราเลือกได้นะครับแล้วเราเอามาทำเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินมันจะแข็งแรงเลยนะครับในส่วนของ Rudder แล้วก็ Elevator นะครับผมก็จะโยงลวดมาจากด้านในคุณผู้ชมลวดก็จะออกมาจากช่องนี้นะครับนี่ครับในส่วนของ Elevator ก็เช่นกันนะครับเราก็เอาลวดลากออกมาข้างนอกเหมือนกันคุณผู้ชมนี่ครับโยงลวดมาจากด้านในเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของขาล้อคุณผู้ชมขาล้อตรงนี้นะครับผมใช้ลวดสปริง3มิลนะครับในการดัดนะครับส่วนการดัดผมจะดัดแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับเราจะดัดลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็งอออกมาแบบนี้นิดนึงแล้วค่อยโค้งเข้ามานี่แล้วค่อยจิกกับตัวลำอีกทีนึงนะครับถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราทำปีกด้านล่างอย่างเช่นของพวกเครื่องบินสปอร์ตเตอร์เนี่ยถ้าคุณปักลวดเข้าไปในนี้นะครับแล้วโยงเข้ามานี่เลยแล้วลวดเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้เลยเวลามันรับแรงกระแทกนะครับไอ้รูตรงเนี้ยมันจะคลอนตามไปด้วยคุณผู้ชมเราก็เลยต้องสร้างจุดโค้งขึ้นมาตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลาล้อเนี่ยมันกระดกมันอะไรอย่างนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยจะรับแรงก่อนคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับถ้าตรงนี้มันไม่กระดิกแล้วเนี่ยตรงรูตรงเนี้ยมันก็จะไม่คลอนง่ายนึกภาพออกเนาะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากดัดก็ลองดัดดูนะครับทรงนี้เลยครับในส่วนของล้อหน้านะครับผมก็จะโยงลวดมาจากด้านในเช่นกันคุณผู้ชมนี่ครับจะลิงก์กับรัดเดอร์เลยนะครับรายละเอียดของเขาก็ประมาณนี้คุณผู้ชมลำนี้ผมใช้มอเตอร์ 1,400 kV นะครับเป็นมอเตอร์เบอร์ 2814 ใบพัดผมใช้เป็น8x6E นะครับอันนี้จะดึงค่อนข้างโหดหน่อยเพราะว่ามอเตอร์เรามันลูกใหญ่นะครับส่วนสปีดนะครับผมใช้สปีด60แอมป์นะครับส่วนแบตเตอรี่ที่จะใช้นะครับเป็นแบตเตอรี่4เซลล์ครับผมน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องบินลำนี้นะก็เลยต้องใช้4เซลล์ไปเลยนะครับกับมอเตอร์ 1,400 kV เบอร์ 2814 นะครับโอเคนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องบินบังคับลำไม้บันซ่าลำนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการทำเครื่องบินไม้บันซ่าเนี่ยก็ลองซื้ออุปกรณ์มาหาทำดูนะครับจะบอกว่าคุณต้องลองลงมือดูแล้วคุณจะรู้ว่า
แต่ละงานเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าเราลงมือเนี่ยเราจะรู้ว่าวิธีการต่อไม้วิธีการรีดโมโนโคตเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราลงมือกับมันนะคุณจะรู้เลยว่าคุณจะจัดการกับมันยังไงนะครับการทำเครื่องบินไม้เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยคุณผู้ชมยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะข้ามจากเครื่องบินโฟมมาทำเครื่องบินไม้นะครับจะบอกว่าเครื่องบินไม้เนี่ยทำแล้วสนุกมากเลยนะครับแล้วมันก็แข็งแรงด้วยนะครับถ้าเราใช้วัสดุที่มันแข็งแรงเนาะคุณผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ